ลองนึกภาพตามดูนะคะสมมติว่ารถของเราไปเสียอยู่กลางป่ามืดๆแบบไม่มีไฟถนนสักดวงเลยสิ่งที่คนทั่วไปจะทำคืออะไรก็คงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพยายามหาสัญญาณเพื่อโทรเรียกช่างหรืออย่างน้อยที่สุดก็คงเปิดฝากระโปรงรถดูว่าพอจะซ่อมอะไรเบื้องต้นเองได้ไหมใช่ครับคือนั่นคือกลไกปกติของมนุษย์เราเลยในการพยายามเอาตัวรอดเมื่อเจอวิกฤตแต่มันมีสภาวะบางอย่างในทางจิตวิทยาที่น่าทึ่งมากค่ะเพราะมันทำให้คนเราเนี่ยแทนที่จะพยายามซ่อมรถหรือเดินออกไปขอความช่วยเหลือกลับเลือกที่จะเลื่อนเบาะรถลงหลับตาแล้วก็แค่นอนรอนอนหวังว่าเดี๋ยวคงมีใครสักคนมาเคาะกระจกแล้วจัดการแก้ปัญหาทุกอย่างให้ซึ่งในทางจิตวิทยาเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Snow White Syndrome ครับเป็นสภาวะที่ไม่ได้เกิดจากการขี้เกียจอย่างที่หลายคนมักจะเข้าใจผิดกันแต่มันคือกลไกการป้องกันตัวเองทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนมากและบอกเลยว่ามันแฝงตัวอยู่ในวิถีชีวิตของคนยุคใหม่มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับใช่ค่ะวันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกข้อมูลเข้าไปในจิตใต้สำนึกของมนุษย์เพื่อไขปริศนาเรื่องนี้กันแต่เพื่อเป็นการเจาะลึกที่ฉีกกฎเดิมๆแทนที่เราจะเริ่มจากการขุดคุ้ยบาดแผลวันนี้เราจะขอสลับแกนค่ะเราจะมาเริ่มต้นกันที่ยาถอนพิษหรือวิธีแก้ปัญหากันก่อนเลยแบบว่าเอาให้เห็นแสงสว่างและทางออกจากป่ามืดๆนี้กันก่อนเลยใช่ไหมครับถูกต้องค่ะแล้วจากนั้นเราค่อยพากันย้อนรอยกลับไปขุดคุ้ยถึงรากเหง้าทางจิตวิทยาแล้วก็ต้นกำเนิดสุดดาร์กที่ซ่อนอยู่ในนิทานเรื่องนี้ถ้าอย่างนั้นเรามาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะถ้าการติดอยู่ใน Snow White Syndrome คือการนอนหลับไหลอยู่ในโลงแก้วเพื่อรอเจ้าชายมาจุมพิษแล้วในโลกความเป็นจริงล่ะคะวิธีการทลายกรอบความคิดที่เอาแต่รอคอยคนอื่นมาช่วยเหลือเนี่ยมันคืออะไรกุญแจสำคัญที่สุดเลยนะครับคือสิ่งที่ในทางจิตวิทยาเรียกว่า self efficacy หรือความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองครับข้อมูลจากงานวิจัยหลายชิ้นระบุชัดเจนเลยว่าคนที่ตกอยู่ในสภาวะนี้สูญเสียวงจรความเชื่อที่ว่าการกระทำของฉันสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะใช่เลยครับทีนี้ทางออกที่วงการจิตวิทยาแนะนำก็คือการบำบัดทางความคิดและพฤติกรรมหรือที่เรียกว่า CBT ครับเดี๋ยวนะคะขอแย้งตรงนี้นิดนึงคือเท่าที่เคยอ่านข้อมูลมาเนี่ย CBT มันมักจะใช้กับกลุ่มคนที่มีภาวะซึมเศร้าหรือพวกโรควิตกกังวลรุนแรงใช่ไหมคะแล้วการให้คนที่เอาแต่นั่งรออัศวินขี่ม้าขาวมาทำ CBT หรือให้เขียนสมุดบันทึกความคิดมันจะไปช่วยแก้ปัญหาการเลิกรอคอยคนอื่นได้ยังไงคะเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากครับคือกลไกของ CBT ในที่นี้ไม่ได้เข้าไปรักษาอาการเศร้านะครับแต่เข้าไปหรือถอนความเชื่ออัตโนมัติคนที่มี Snow White Syndrome เนี่ยมักจะมีความคิดแวบแรกเสมอเลยเวลาเจอปัญหาว่าฉันทำไม่ได้หรอกหรือแบบถ้าทำเองต้องพังแน่ๆคือตั้งกำแพงไว้ก่อนเลยว่าตัวเองไร้ความสามารถถูกต้องครับสมุดบันทึกความคิดก็เลยไม่ได้ให้จดในไดอารี่ประจำวันแบบทั่วไปแต่ให้ตามรอยกลไกสมองตัวเองครับสมมุติว่ามีปัญหาเรื่องงานเข้ามาแทนที่จะวิ่งไปหาคนอื่นให้ช่วยก็ให้จดบันทึกไว้เลยว่าตอนนั้นรู้สึกอะไรกลัวอะไรนักบำบัดก็จะให้ตั้งคำถามกับความคิดนั้นว่ามีหลักฐานอะไรที่บอกว่าเราทำไม่ได้พอสมองถูกบังคับให้หาหลักฐานมันก็จะเริ่มตระหนักว่าความรู้สึกหมดหนทางนั้นส่วนใหญ่มันคือความกลัวที่เราสร้างขึ้นมาเองไม่ใช่ความจริงใช่ไหมคะใช่ครับพอทำบ่อยๆกรอบคำคิดเดิมมันก็จะค่อยๆพังลงมาครับถ้าอย่างนั้นการเปรียบเทียบที่น่าจะเห็นภาพชัดที่สุดก็คือการแก้ปัญหานี้มันเหมือนกับการทำกายภาพบำบัดให้กล้ามเนื้อแห่งการตัดสินใจเนาะเราไม่สามารถเริ่มด้วยการบอกให้คนที่เอาแต่พึ่งพาคนอื่นลุกขึ้นมายุบน้ำหนัก100 กิโลกรัมด้วยการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆได้ในวันแรกแบบจู่ๆให้ไปลาออกจากงานหรือการเลิกกับแฟนอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับใช่เลยค่ะมันทำไม่ได้อยู่แล้วแต่ต้องเริ่มจากการขยับตัวทีละนิดเพื่อพิสูจน์ให้สมองเห็นว่าเราสามารถคุมชีวิตตัวเองได้เห็นภาพชัดเจนมากครับเราเรียกสิ่งนี้ว่าการสร้างชัยชนะเล็กๆหรือ mastery experiences ครับมันคือการยกดัมเบลน้ำหนักแค่1 กิโลกรัมก่อนเช่นปกติเวลาไปกินข้าวต้องให้แฟนหรือเพื่อนเป็นคนเลือกร้านตลอดวันนี้ลองเป็นคนฟันธงเลือกร้านแฮงดูบ้างหรือแค่อาจจะเป็นการกดส่งอีเมลโดยไม่ต้องหันไปถามเพื่อนร่วมงานว่าส่งได้เลยไหมแค่นี้ก็นับเป็นชัยชนะเล็กๆแล้วใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับชัยชนะเล็กๆพวกนี้ในทางประสาทวิทยามันจะไปสร้างวงจรประสาทใหม่ทีละเส้นๆเพื่อไปทำลายความเชื่อเดิมที่ว่า
ฉันทำอะไรเองไม่ได้ครับ แต่ตรงนี้แหละที่น่าสงสัยค่ะ คือการที่จู่ๆจะลุกขึ้นมาเริ่มทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยสำหรับเรามันฟังดูเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่สำหรับคนที่ติดอยู่ในซินโดรมนี้มันไม่ขัดกับสัญชาตญาณดั้งเดิมของเขาหรอคะการพยายามพึ่งพาตัวเองมันน่าจะทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกคุกคามหรือเปล่า โอ้โห ไม่ใช่แค่รู้สึกถูกคุกคามนะครับ แต่มันคือความตื่นตระหนกเลยทีเดียว เพราะเราต้องไปดูที่รากฐานของมันครับ ข้อมูลจากงานวิจัยเรื่อง parental overprotection ชี้ให้เห็นว่า Snow White syndrome มักเกิดจากครอบครัวที่พ่อแม่ปกป้องมากเกินไปครับ ปกป้องมากเกินไปนี่คือประมาณไหนคะแบบไข่ในหินเลยเหรอ ใช่ครับ ลองจินตนาการถึงเด็กที่พ่อแม่จัดกระเป๋านักเรียนให้จนถึงม.ปลาย พ่อแม่เลือกคณะให้ เลือกเพื่อนให้ เด็กคนนี้ถูกตัดสิทธิ์ในการพัฒนาความเป็นตัวของตัวเองหรือ autonomy อย่างสิ้นเชิงเลยครับ พอโตเป็นผู้ใหญ่ กล้ามเนื้อแห่งการตัดสินใจมันไม่ได้แค่ฝ่อแต่มันไม่เคยถูกสร้างขึ้นมาเลยตั้งแต่แรก โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยค่ะ การตัดสินใจด้วยตัวเองมันเลยแปลผลในสมองของพวกเขาว่า ความโดดเดี่ยวหรือการถูกทอดทิ้งใช่ไหมคะ ใช่ครับ การรักษาจึงต้องค่อยๆสอนให้เขารู้ว่า การที่เราพึ่งพาตัวเองได้เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าโลกนี้จะไม่มีใครรักเราครับ อือหือแล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่า ทางออกคือการดึงอำนาจการตัดสินใจกลับมาทีละน้อย ทีนี้เรามาขุดลึกลงไปอีกสเต็ปดีกว่า ถ้าความเป็นตัวของตัวเองคือยาแก้พิษ แล้วใครเป็นคนวางยาคะอะไรคือต้นตอจริงๆที่ทำให้คนคนหนึ่งยอมทิ้งอำนาจของตัวเอง แล้วติดอยู่ในสภาวะที่ต้องรอคอยคนอื่นมาช่วยตั้งแต่แรก สิ่งที่น่าหลงไหลในเรื่องนี้ก็คือ แกนหลักของสภาวะนี้เกิดจากการยึดติดกับความใส่ซื่อและความกลัวที่ต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ครับ กลัวการเป็นผู้ใหญ่ทำไมล่ะคะ โลกของผู้ใหญ่มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ สำหรับพวกเขาโลกของผู้ใหญ่มันเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความรับผิดชอบ และมันเป็นพื้นที่สีเทาครับ ผู้ที่มีสภาวะนี้ลึกๆ แล้วพวกเขามองว่าการลงไปคลุกคลีกับการตัดสินใจในโลกความเป็นจริง มันคือความแปดเปื้อน พวกเขาจึงเลือกที่จะรักษาความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาเอาไว้ โดยการไม่ทำอะไรเลยครับ น่าสนใจมากค่ะ คือพวกเขาไม่ได้ขี้เกียจที่จะใช้ชีวิต แต่พวกเขากลัวความสกปรกหรือความซับซ้อนของโลกผู้ใหญ่ การเป็นสโนไวท์ที่แกล้งหลับ จึงเป็นกรอบป้องกันตัวรูปแบบหนึ่งเพื่อจะได้ไม่ต้องตื่นมารับรู้ความเจ็บปวด ถูกต้องเลยครับ มันเชื่อมโยงโดยตรงกับทฤษฎี Learn Helplessness หรือภาวะหมดหนทางที่เรียนรู้มาของ Martin Seligman ครับ เขาอธิบายผ่านกรอบ 3P ว่า สมองของมนุษย์เราเรียนรู้ความสิ้นหวังได้ยังไง กรอบ 3P ที่ว่านี้มีอะไรบ้างคะ เมื่อคนเราเจอกับสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ซ้ำๆนะครับ เช่น ตอนเด็กพยายามจะเถียงพ่อแม่แล้วถูกด่าท้อกลับมาอย่างรุนแรงทุกครั้ง สมองจะเริ่มแปลผลว่าความล้มเหลวนี้เกิดจากตัวตนของเขาเอง นี่คือ P ที่ 1 personal ครับ อ๋อ โทษตัวเองไว้ก่อนเลย แล้ว P ที่ 2ล่ะคะ P ที่ 2 คือ pervasive ครับ คือสมองจะคิดว่ามันจะส่งผลกระทบกับทุกเรื่องในชีวิตไปหมด และ P ที่ 3 permanent คือเชื่อว่ามันจะเป็นแบบนี้ตลอดไปครับ พอกรอบ 3P นี้ล็อกเข้าหากัน สมองจะเรียนรู้ทันทีว่าความพยายามเท่ากับความเจ็บปวด ดังนั้นการไม่ทำอะไรเลยก็เลยเท่ากับการรอดชีวิตใช่ไหมคะ เม้นย้ำมากครับ นั่นคือสูตรสมการในหัวของเขาเลย งั้นแปลว่าบาดแผลทางใจในวัยเด็กก็คือตัวแปรสำคัญเลยใช่ไหมคะ ในข้อมูลพูดถึงทฤษฎีการแยกส่วนของโครงสร้างบุคลิกภาพด้วย ตรงนี้ยอมรับเลยว่าฟังดูน่ากลัวนิดนึงค่ะ มันหมายถึงการแตกสลายเป็นหลายบุคลิกแบบในภาพยนตร์ฮอลลีวูดหรือเปล่าคะ จริงๆ แล้วมันไม่ได้ดราม่าถึงขั้นมีหลายคนอยู่ในร่างเดียวแบบในหนังหรอกครับ แต่มันคือกลไกการเอาชีวิตรอดที่ล้ำลึกมาก เมื่อเด็กเจอกับบาดแผลทางใจที่รับไม่ไหว จิตใจจะสร้างชิ้นส่วนเพื่อทำหน้าที่รับมือสถานการณ์นั้น ชิ้นส่วนที่ทำงานชัดเจนที่สุดใน Snow White Syndrome คือกลไกที่เรียกว่าฟอนหรือการยอมตามเพื่อความปลอดภัยครับ กลไกฟอนนี่แหละค่ะที่อยากให้ขยายความ มันหน้าตาเป็นยังไงในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้คะสมมุติว่าเป็นในสภาพแวดล้อมออฟฟิศก็ได้ค่ะ ลองนึกภาพพนักงานคนหนึ่งที่ยอมรับทำงานล่วงเวลาแทนเพื่อนเสมอ ยิ้มรับคำด่าของเจ้านายโดยไม่เคยปริปากบ่นเลยสิครับ คนทั่วไปอาจจะมองว่าเขาเป็นคนดีเสียสละใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ดูเป็นพนักงานดีเด่นที่ใครๆก็รัก แต่ในทางจิตวิทยา ระบบประสาทของเขาไม่ได้สั่งให้ทำตัวดีครับ
ระบบประสาทเขากำลังสั่งการว่า ถ้าฉันขัดแย้งหรือพูดคำว่าไม่ ฉันอาจจะพังพินาศได้ โหคือทำไปเพราะความกลัวล้วนๆเลย ใช่ครับ การละทิ้งความต้องการของตัวเองไปเลย ยอมเป็นคนน่ารักว่านอนสอนง่าย จึงนำไปสู่ปัญหาความผูกพันที่ไม่มั่นคงแบบ anxious attachment ครับ คือต้องคอยยึดเกาะคนอื่นตลอดเวลา เพื่อให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัย ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจสุดๆเลยค่ะ พอเราเอากลไกการพึ่งพา กลไกการหลีกหนีความจริงพวกเนี้ยไปทาบกับต้นกำเนิดของชื่อซินโดรมนั่นก็คือนิทานสโนไวท์ในเวอร์ชันดั้งเดิมของพี่กองกริมภาพมันชัดเจนและน่าขนลุกมากนะคะ นิทานเรื่องนี้ไม่ได้โลกสวยแบบมีนกร้องแพลงเหมือนในแอนิเมชันแต่มันคือภาพสะท้อนจิตใต้สำนึกที่ดาร์กสุดๆไปเลย เห็นด้วยเลยครับ เพราะนิทานคลาสสิกเนี่ยไม่ได้ถูกแต่งขึ้นเพื่อกล่อมเด็กนอนเฉยๆนะครับ ตามทฤษฎีของนักจิตวิเคราะห์บรูโน่เบเทลไฮม์นิทานเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นพื้นที่ซ้อมรับมือให้เด็กๆได้จัดการกับความกลัวในจิตใต้สำนึก ตัวละครทุกตัวไม่ใช่คนจริงๆครับ แต่เป็นตัวแทนของชิ้นส่วนทางจิตวิทยาในตัวมนุษย์เรานี่แหละ ถ้าอย่างนั้นเรามาเจาะที่ราชินีใจร้ายกันก่อนเลย ในเอกสารวิเคราะห์ระบุว่า ราชินีไม่ใช่แค่นางร้ายที่บ้าความสวยความงาม3ค่านิยมทั่วไป แต่นี่คือตัวแทนของผู้หญิงที่กำลังเผชิญกับวิกฤตวัยกลางคน และภาวะหลงตัวเองอย่างรุนแรง กระจกวิเศษก็ไม่ได้เป็นแค่ของวิเศษ แต่คือเสียงสะท้อนของอีโก้ เป็นการถอดรหัสที่ตรงประเด็นมากครับ กระจกวิเศษคือภาพสะท้อนความต้องการการยอมรับของคนที่มีภาวะหลงตัวเอง กระจกนั้นคือพื้นที่ปลอดภัยเดียวที่ราชินีจะได้ยินในสิ่งที่อยากได้ยินครับ แล้วพอมันไม่ตอบในสิ่งที่อยากได้ยินล่ะคะ อย่างตอนที่สโนไวท์โตขึ้นมา นั่นแหละครับ เมื่อสโนไวท์เริ่มโตเป็นสาว ความงามที่ผลิบานของสโนไวท์มันไม่ได้ไปคุกคามแค่เรื่องความสวยนะ แต่มันไปเตือนให้ราชินีรู้ถึงสิ่งที่ตัวเองสูญเสียไป และไม่มีวันได้คืนมา การพยายามกำจัดสโนไวท์จึงเป็นการต่อสู้ดิ้นรนของวัยผู้ใหญ่ที่รับไม่ได้กับความร่วงโรยของตัวเองครับ แล้ววิธีการที่ราชินีพยายามฆ่าสโนไวท์ในเวอร์ชั่นดั้งเดิมของพี่น้องกริมเนี่ยคือโหดร้ายและแฝงสัญญาไว้ลึกมากนะคะ คือไม่ได้เดินมาให้แอปเปิลพิษตั้งแต่แรก แต่ราชินีปลอมตัวมาขายเชือกผูกเสื้อคอเสร็จแล้วรัดสโนไวท์จนแน่นจนหายใจไม่ออก พอสโนไวท์รอดมาได้ก็เอาหวีอาบยาพิษมาสางผมให้อีกทำไมต้องเป็นคอเสร็จกับหวีคะทำไมไม่เอามีดมาแทงให้จบๆไปเลย เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของการตีกรอบและควบคุมครับคอร์เซ็ตคือการรัดพันความเป็นอิสระ บีบบังคับร่างกายของเด็กสาวให้อยู่ในกรอบของผู้ใหญ่ ส่วนหวีอาบยาพิษที่สางลงบนผม มันคือการแทรกซึมพิษร้ายเข้าไปทำลายระบบความคิดทำลายความสามารถในการคิดอ่านด้วยตัวเองครับ โหลึกล้ำมากแล้วแอปเปิลล่ะคะ เมื่อมาถึงฉากสุดท้ายแอปเปิลอาบยาพิษ สีแดงและสีขาวของแอปเปิลคือสัญลักษณ์สากลทางจิตวิทยาของการสูญเสียความไร้เดียงสาครับ สีแดงหมายถึงการมีเลือดประจำเดือน กามารมณ์และการก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งการที่สโนไวท์ถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าวิ่งหนีเข้าป่าจนไปอยู่กับคนแคระแล้วก็ยังยอมเปิดประตูให้คนแปลกหน้าเอาของจากแม่มดมาทั้งที่คนแคระก็เตือนแล้วเตือนอีกนี่ไม่ใช่ความโง่ใช่ไหมคะแต่มันคือภาพสะท้อนของการปฏิเสธที่จะเติบโตใช่เลยครับ เธอไม่อยากรับรู้ความเลวร้ายเลยเลือกที่จะยอมถูกหลอกและการกัดแอปเปิลก็เหมือนการจงใจกดปุ่มปิดสวิตช์ตัวเองจากโลกแห่งความเป็นจริงไปเลยถูกต้องที่สุดครับ นั่นคือแก่นแท้ของ Snow White Syndrome เลย การไปยอมเป็นคนทำความสะอาดให้คนแคระเพื่อแลกกับที่พักพิงก็คือการเลือกอยู่ในภาวะพึ่งพิงยอมสละอำนาจและอิสรภาพของตัวเองแลกกับความปลอดภัยจอมปลอมครับและเมื่อต้องเผชิญหน้ากับแอปเปิลที่เป็นตัวแทนของโลกผู้ใหญ่เธอเลือกที่จะกลืนมันแล้วหลับไหลดีกว่าจะต้องตื่นขึ้นมาสู้กับมันครับที่คนคิดว่าเป็นพระเอกเจ้าชายขี่ม้าขาวมาจุมพิษช่วยชีวิตแต่เดี๋ยวก่อนนะคะในเอกสารการวิเคราะห์ของอีริก ฟรอมนักจิตวิทยาชื่อดังเขามองว่าพฤติกรรมของเจ้าชายไม่ใช่ความรักโรแมนติกแต่มันคือรสนิยมความหลงไหลในร่างที่ไร้ชีวิตหรือเนโครฟิเลียขอแย้งตรงนี้หน่อยค่ะการกระโดดจากดิสนีย์ไปถึงเนโครฟิเลียมันฟังดูหลุดโลกมากเลยนะคะอธิบายกลไกของมันหน่อยค่ะว่าเขาตีความแบบนี้ได้ยังไงฟังดูสุดโต่งมากจริงๆครับแต่เขาไม่ได้หมายถึงรสนิยมทางเพศต่อศพแบบตรงไปตรงมานะกลไกที่ฟรอมอธิบายคือความต้องการควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จครับลองคิดดูนะครับความสัมพันธ์ของมนุษย์ปกติมันวุ่นวาย
มันมีการเถียงมีการเปลี่ยนใจ อือหือซึ่งสำหรับคนที่มีความไม่มั่นคงในจิตใจขั้นสุด ความผันผวนพวกนี้มันน่ากลัวมากใช่ไหมคะ ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ และไม่สามารถทอดทิ้งเข้าไปไหนได้ เจ้าชายไม่ได้รักสโนไวท์ที่ตัวตน แต่รักในความไร้เดียงสาที่ถูกแช่แข็งไว้ต่างหากมันคือความมั่นคงทางจิตใจที่บิดเบี้ยวสุดๆของผู้กอบกู้ครับ โอ้โห โลงแก้วจึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของการพิทักษ์รักษาความงาม แต่มันคือคุกที่ขังความมีชีวิตชีวาเอาไว้ต่างหาก และเจ้าชายก็คือผู้คุมคุก หากเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ สโนไวท์ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในสังคม เธอต้องการโลงแก้ว และเธอต้องการเจ้าชาย ในโลกความจริง กลไกพึ่งพานี้มันสร้างระบบนิเวศแบบไหนขึ้นมาในความสัมพันธ์คะ สโนไวท์ซินโดรมเป็นส่วนหนึ่งของร่มเงาใหญ่ทางจิตวิทยา ที่เรียกว่ากลไกการพึ่งพาอาศัยกันหรือ codependency ครับ มันไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว แต่มันดึงดูดบุคลิกภาพอื่นๆ เข้ามาพัวพันด้วย มีตัวอย่างซินโดรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันไหมคะ เติบโต ขาดความรับผิดชอบและเวนดี้แดนลาม่าครับ ซึ่งทั้งหมดนี้คือฟันเฟืองที่ขบกันอยู่ในสังคมเรานี่แหละครับ ลองทำให้เรื่องนี้จับต้องได้หน่อยดีกว่าค่ะ ในชีวิตจริงยุคนี้ คนที่เป็นเวนดี้หรือปีเตอร์แพนเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงคะ เวนดี้ในยุคนี้อาจจะเป็นหัวหน้างานที่ยอมทำ OT แทนลูกน้องทุกวัน แบกทุกอย่างไว้เอง เพราะรู้สึกว่าการดูแลคนอื่นคือคุณค่าเดียวในชีวิตของเธอครับ อ๋อ แล้วปีเตอร์แพนล่ะคะ ส่วนปีเตอร์แพนอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เปลี่ยนงานทุกๆ 3 เดือน ไม่ยอมทำสัญญาเช่าบ้านระยะยาว และหนีหายไปทันที เมื่อความสัมพันธ์เริ่มต้องการความรับผิดชอบขั้นสูงครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า สื่อวัฒนธรรมหรือภาพยนตร์เนี่ยก็ดันไปโรแมนติไซซ์สิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะทำให้เราซึมซับค่านิยมมาตั้งแต่เด็กว่า การเป็นคนดีและบริสุทธิ์ต้องแลกมาด้วยความเปราะบาง และมันก็มักจะไปดึงดูดความสัมพันธ์ที่เรียกว่าอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาด้วย นี่คือจุดที่อันตรายที่สุดเลยครับ บทความเรื่อง White Knighting in Relationships อธิบายกลไกนี้ว่า อัศวินขี่ม้าขาวได้เข้ามาช่วยเพราะความรักที่บริสุทธิ์เสมอไป แต่คนที่เป็นอัศวินมักจะใช้การเข้าไปซ่อมแซมชีวิตคนอื่น เพื่อหลีกหนีการเผชิญหน้ากับบาดแผลในชีวิตของตัวเองครับ แปลว่าอัศวินต้องการให้มีคนอ่อนแอพึ่งพาเขา เพื่อยืนยันว่าเขายังมีคุณค่าบนโลกใบนี้ อย่างนั้นหรอคะ ถูกต้องครับ เขาใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือในการเติมเต็มตัวเอง กลายเป็นว่าสโนไวท์ก็ต้องการคนมาช่วย เพื่อหลีกหนีการรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ส่วนอัศวินหรือเจ้าชายก็ต้องการซ่อมชีวิตสโนไวท์เพื่อหลีกหนีความพังพินาศในจิตใจตัวเองเหมือนกัน ไม่มีใครเผชิญหน้ากับความจริงเลยนะคะเนี่ย มันเป็นวงจรจอมปลามที่ทำลายล้างมากครับ เพราะสุดท้ายอัศวินจะหมดแรงและเหนื่อยล้าจากการที่ต้องคอยอุ้มชูตลอดเวลา ส่วนสโนไวท์ก็จะยิ่งสูญเสียกล้ามเนื้อแห่งการตัดสินใจไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ไม่สามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้เลย การช่วยเหลือที่ห่มคลุมด้วยคำว่าความรัก แท้จริงแล้วคือการตัดทอนศักยภาพของกันและกันจนถึงขีดสุดครับ จากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้ ท้ายที่สุดแล้ว การตื่นจากความหลับไหล ไม่ได้ต้องการจุมพิษจากเจ้าชาย ไม่ได้ต้องการอัศวินขี่ม้าขาว หรือการกอบกู้จากใครทั้งนั้น การตื่นที่แท้จริงคือการลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับความจริง ยอมรับความท้าทาย ความซับซ้อน ความเละเทะของการเป็นผู้ใหญ่ และเริ่มสร้างความเชื่อมั่นผ่านการตัดสินใจด้วยตัวเองทีละน้อย เริ่มจากดัมเบลน้ำหนัก 1 กิโลกรัมแห่งการตัดสินใจอย่างที่เราคุยกันตอนต้นเลย สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญเลยนะครับว่า ความปลอดภัยที่แท้จริงในชีวิตคืออะไรกันแน่ การนอนนิ่งๆ หลับตาอยู่ในโรงแก้วอาจจะดูปลอดภัยจากเข็มทิ่มแทงและมลภาวะภายนอก แต่มันก็คือการปฏิเสธการมีชีวิตเช่นกันครับ ความปลอดภัยที่แท้จริงไม่ได้มาจากการหลีกหนี แต่มันอยู่ในความสามารถที่เราจะเอาตัวรอด รับมือ และล้มลุกคลุกคลานได้ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายต่างหากครับ ถ้านิทานคลาสสิกอย่างสโนไวท์ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่หลายร้อยปีก่อน เพื่อเป็นเหมือนพื้นที่ซ้อมรับมือทางจิตวิทยา ให้เด็กๆได้ลองเผชิญหน้ากับความกลัวและความเลวร้ายของโลกใบนี้ในจินตนาการ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตจริง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์เราในวัยผู้ใหญ่คะที่แทนที่จะใช้บทเรียนนั้นในการเติบโต เรากลับเลือกที่จะเอาตัวเองไปขังไว้ในโลกแห่งการซ้อม และปฏิเสธที่จะเปิดประตูออกมาใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงเสียทีฝากไว้คิดกันต่อยาวๆเลยค่ะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่กับการวิเคราะห์ข้อมูลที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะคะสวัสดีค่ะ